ถามอา เอา ยุ พี่ถามทำไมอะพี่ ถามอายุบ่ แมน 30แล้วบักหลา โอ้ยพอเป็นหยัง บ่เป็นหยังว่าซั่นโอ้ย เอ้ยเฒ่าแล้วเอ้ยเฒ่าแล้ว เท่าก็บอเป็นหยัง เขาก็ตาฮักแต่เนาะเขาขังเจ้าของ ว่าไปพูดเล่นๆนะ บ่ได้ทำงานบ่ วันนี้หยุดครับ อือคือหยุดวันนี้วันหยังมื้อนี้วันพุธ วันพุธ ปกติคือหยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่ผู้เบา สบายดีจ้า ยอกยอกยอกกดเป็นใจเฉยเซล